สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ9นาทีพอดแคสต์เปิดมุมมองของคุณสู่โลกกว้างนะคะวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะกับข้อมูลเชิงลึกจากหนังสือที่น่าสนใจมากเล่มหนึ่ง Ultra Processed People ผู้เขียนคือดรคริสแฟนทูเลเคนเป็นทั้งคุณหมอแล้วก็นักวิจัยที่สนใจเรื่องผลกระทบขององค์กรธุรกิจต่อสุขภาพเราโดยเฉพาะเรื่องโภชนาการเด็กๆค่ะเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมากลั่นเอาประเด็นสำคัญจากหนังสือเล่มนี้กันว่าอาหารแปรรูปขั้นสูงหรือที่เขาเรียกย่อๆว่า UPF เนี่ยมันคืออะไรกันแน่แล้วทำไมมันถึงได้แพร่หลายจังเลยแล้วมันส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้างตามที่หนังสือเล่มนี้บอกไว้นะคะเอาล่ะค่ะมาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะประเด็นแรกเลยนะคะที่อยากจะชวนคุยก็คือ UPF เนี่ยมันต่างจากอาหารแปรรูปทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยยังไงคะอย่างพวกอาหารกระป๋องหรือว่าของแช่แข็งธรรมดาครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าจุดนี้แหละครับที่สำคัญ คือหนังสือเขาอธิบายว่า UPF เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการแปรรูปทางกายภาพ แบบว่าหั่นต้มหรือแช่แข็งอะไรแบบนั้นนะครับ ค่ะแต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าสูตรผสมทางอุตสาหกรรมเลยครับ สูตรผสมทางอุตสาหกรรมใช่ครับ คือมีการใช้ส่วนผสมที่สกัดมาอย่างเข้มข้นหรือบางทีก็เป็นสารสังเคราะห์ขึ้นมาเลย อย่างพวกแป้งดัดแปลหรือกรรมต่างๆ อย่างแซนแทนกรรมแล้วก็พวก emulsifier อ๋อที่ช่วยให้น้ำมันกับน้ำเข้ากันได้ใช่ไหมคะใช่เลยครับ พวกนี้ใส่เข้าไปเพื่ออะไร ก็เพื่อลดต้นทุน เพื่อยืดอายุการเก็บรักษา หรือเพื่อสร้างเนื้อสัมผัสพิเศษที่อาหารธรรมดาทำไม่ได้ พูดง่ายๆก็คือเขาเน้นผลิตปริมาณมากๆ ราคาถูกๆ มากกว่าความเป็นอาหารตามธรรมชาติจริงๆนะครับ เข้าใจแล้วค่ะคือเน้นผลลัพธ์ทางธุรกิจเป็นหลักเลยสินะคะแล้วอะไรล่ะคะที่ทำให้เจ้า UPF เนี่ยมันถึงมีอยู่ทุกที่เลยแบบว่าหาซื้อง่ายมากครับ หลักๆเลยหนังสือชี้ไปที่ปัจจัยทางเศรษฐกิจล้วนๆเลยครับ ๆเศรษฐกิจเหรอคะครับ การใช้วัตถุดิบที่ราคาถูกมากๆ อย่างสมัยก่อนเคยมีกรณีใช้น้ำมันจากเมล็ดฝ้าย หรือปัจจุบันก็พวกแป้งดัดแปลงจากข้าวโพดถั่วเหลืองที่ปลูกกันเยอะๆ ราคาถูกๆ แล้วก็มีการออกแบบกระบวนการผลิตที่ช่วยลดต้นทุนการผลิต การขนส่ง เช่นทำให้ไอศครีมบางชนิดเนี่ยทนอุณหภูมิห้องได้นานขึ้น ไม่ต้องพึ่งตู้แช่ตลอดเวลา ก็ขนส่งง่ายจัดเก็บง่ายขึ้นเยอะ อ๋อค่ะบวกกับพลังของการตลาดที่เข้มข้นมากๆครับ อย่างในหนังสือเล่ากรณีโคโค่พ็อปส์ที่ทำการตลาดจนเด็กๆรู้จักและอยากกิน ทั้งที่ยังไม่เคยเห็นสินค้าจริงเลยด้วยซ้โหการตลาดนี่มีผลจริงๆนะคะำมีผลมากครับ หรือกลยุทธ์ขายตรงของเนสเล่ในบราซิลที่เจาะเข้าไปถึงชุมชนที่อยู่ห่างไกลมากๆ คือสินค้าพวกนี้มันถูกออกแบบมาให้กินง่าย กินได้เยอะ และแน่นอนว่ากำไรต้องดี มันก็เลยอยู่รอดแล้วก็เติบโตในระบบตลาดได้ดีกว่าอาหารสด หรืออาหารแปรรูปน้อยกว่านะครับ พอพูดถึงเรื่องกินได้เยอะขึ้น ก็นึกถึงการทดลองหนึ่งที่ดังมากๆเลยค่ะของดรเควินฮอลล์ที่เปรียบเทียบอาหาร UPF กับอาหารที่ไม่แปรรูปอันนี้น่าสนใจมากผลเป็นยังไงนะคะ ใช่ครับ การทดลองของฮอลโลวีนถือเป็นงานชิ้นสำคัญเลยนะครับ เขาออกแบบอาหาร2ชุด ชุดหนึ่งเป็น UPF ล้วนๆเลย อีกชุดเป็นอาหารที่ไม่แปรรูป แต่ประเด็นคือทั้ง2ชุดเนี่ยมีสารอาหารหลักเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ ทั้งแคลอรี่ไขมันน้ำตาลเกลือไฟเบอร์ คือคุมให้เท่ากันหมด ค่ะแล้วก็ให้คน2กลุ่มกินสลับกัน กลุ่มละ2สัปดาห์ ผลที่ออกมาน่าตกใจมากครับ ยังไงคะคือกลุ่มที่กินอาหาร UPF เนี่ยกินอาหารเข้าไปมากกว่ากลุ่มที่กินอาหารไม่แปรรูป ถึงวันละ500แคลอรี่โดยเฉลี่ยโห500แคลอรี่เลยเหรอคะใช่ครับเยอะมาก ทั้งที่อาสาสมัครรายงานว่าระดับความอร่อยหรือความพึงพอใจในอาหารเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนะครับอ้าวแล้วทำไมกินเยอะขึ้นล่ะคะ นั่นน่ะสิครับผลสุดท้ายคือกลุ่มที่กิน UPF น้ำหนักขึ้น ส่วนกลุ่มที่กินอาหารไม่แปรรูปน้ำหนักลด อันนี้มันชี้ให้เห็นเลยว่า อาจจะมีอะไรบางอย่างในตัวกระบวนการ หรือความเป็น UPF เอง ที่มันกระตุ้นให้เรากินมากขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องสารอาหารที่เขียนบอกไว้บนฉลากเท่านั้น น่าทึ่งแล้วก็น่ากังวลเหมือนกันนะคะ500แคลอรี่ต่อวันนี่ไม่น้อยเลย แล้วนอกจากเรื่องน้ำหนักตัวแล้วในหนังสือได้พูดถึงผลกระทบด้านอื่นๆอีกไหมคะ เห็นว่ามีประเด็นเรื่องลำไส้ด้วยใช่ไหมคะ มีครับหนังสือตั้งข้อสังเกตไว้หลายอย่างเหมือนกัน อย่างแรกคือเรื่องความนุ่มของ UPF ความนุ่มครับอาหารพวกนี้มักจะนุ่มมากจนเราแทบต้องไม่ต้องเคี้ยวเลย กลืนได้เร็ว ซึ่งกระบวนการเคี้ยวน้อยลงเนี่ยมันอาจจะไปรบกวนสัญญาณความอิ่มที่ส่งไปถึงสมองได้ อ๋อกินเร็วจนสมองรับรู้ไม่ทันว่าอิ่มแล้วอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็มีงานวิจัยในหนูทดลองที่พบว่าสารปรุงแต่งบางชนิดที่ใช้บ่อยๆใน UPF โดยเฉพาะพวก emulsifier อย่างเช่น carboxymethylcellulose หรือ CMC ที่ช่วยให้ส่วนผสมมันเข้ากันดีเนี่ยแหละครับ สารพวกนี้อาจจะไปทำลายชั้นเมือกที่ปกป้องผนังลำไส้ของเราได้ คล้ายๆกับการทำงานของผงซักฟอกอ่อนๆเลยครับ โหฟังดูน่ากลัวจังค่ะ ครับ ซึ่งพอมันทำลายชั้นป้องกันเนี่ย ก็อาจจะนำไปสู่การอักเสบเรื้อรังในลำไส้ แล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงสมดุลของพวกจุลินทรีย์ดีๆในลำไส้เราด้วย ซึ่งปัจจุบันก็มีงานวิจัยเยอะมากที่เชื่อมโยงความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้กับปัญหาสุขภาพต่างๆ ครับ ฟังดูแล้วเรื่อง UPF นี่มันโยงใยไปหลายเรื่องเลยนะคะ ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย เหมือนจะไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพส่วนตัวแต่เป็นปัญหาระดับโครงสร้างใหญ่ๆเลยหรือเปล่าคะ ถูกต้องเลยครับ หนังสือเชื่อมโยง UPF เข้ากับภาพที่ใหญ่กว่านั้นมากจริงๆ ตั้งแต่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Food Swarm Food Swarm ครับ คือพื้นที่ที่หาซื้อ UPF ราคาถูกได้ง่ายมากๆ แต่กลับหาอาหารสดๆ ดีๆ ได้ยากกว่าเยอะ นึกภาพออกเลยค่ะ ตามร้านสะดวกซื้อหรือในบางพื้นที่ ใช่ครับ แล้วก็เรื่องการตลาดที่แทรกซึมไปทุกที่จริงๆ แม้แต่ในเกมมือถือหรือโฆษณาแฝงต่างๆ ยังมีเรื่องช่องว่างทางกฎหมายด้วย อย่างระบบ GRAS ในสหรัฐ ที่ย่อมาจาก Generally Recognized as Safe ซึ่งบางทีมันเปิดช่องให้บริษัทสามารถประเมินความปลอดภัยของสารปรุงแต่งที่ตัวเองจะใช้ได้เองซึ่งมันก็น่ากังวลเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ จริงด้วยค่ะ และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับ เพราะว่าการผลิต UPF จำนวนมหาศาลเนี่ย มันมักจะต้องพึ่งพาระบบเกษตรกรรมเชิงเดี่ยวขนาดใหญ่มากๆ เช่น ปลูกแต่ถั่วเหลือง ปลูกแต่ปาล์มน้ำมัน ซึ่งพวกนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับการทำลายป่าไม้ การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ อย่างที่เราเห็นข่าวกันบ่อยๆ นั่นแหละครับ โอ้โห ครบวงจรเลยนะคะ ทั้งสุขภาพ สังคม กฎหมาย สิ่งแวดล้อม สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ จากมุมมองในหนังสือ Ultra Processed People เนี่ยนะคะ ก็ดูเหมือนว่า UPF ไม่ใช่แค่อาหารทางเลือก แต่มันคือผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่ถูกขับเคลื่อนด้วยกลไกทางเศรษฐกิจที่ซับซ้อนมากๆ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีผลกระทบเป็นวงกว้างจริงๆ ทั้งต่อสุขภาพร่างกาย สังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมของเราเลยค่ะ ข้อมูลเหล่านี้นะคะมาจากหนังสือ Ultra Processed People เขียนโดยดร. Chris Van Tulleken เป็นหนังสือที่ให้มุมมองที่น่าสนใจ แล้วก็ชวนให้เราต้องกลับมาคิดเรื่องอาหารการกินในชีวิตประจำวันของเรากันใหม่จริงๆค่ะ ถ้าใครสนใจรายละเอียดลึกๆ หรือกรณีศึกษาต่างๆ ที่เราอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในวันนี้ ก็อยากจะแนะนำให้ลองหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านกันดูนะคะ น่าจะได้ประโยชน์มากๆเลย ต้องขอบคุณดร. Chris คือเขียนด้วยนะคะที่จุดประเด็นสำคัญนี้ขึ้นมาให้เราได้คบคิดกันครับ และนั่นอาจจะนำไปสู่คำถามสำคัญจริงๆ ที่หนังสือทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อกันนะครับ คือถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อ UPF ล่ะ จากแค่การมองว่ามันเป็นทางเลือกส่วนบุคคลของใครของมัน ไปสู่การมองว่ามันเป็นผลผลิต และเป็นปัจจัยหนึ่งในระบบนิเวศอาหารและเศรษฐกิจที่มันใหญ่กว่าตัวเรามากการเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ ๆ ครับ การทำความเข้าใจในระดับนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราเผชิญหน้าแล้วก็รับมือกับความท้าทายด้านอาหารและสุขภาพ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตได้อย่างไรบ้าง อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่อาจจะยังไม่มีคำตอบสำเร็จรูปนะครับ แต่ผมว่าการเริ่มตั้งคำถามนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเปลี่ยนแปลงได้ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆเลยค่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่อง UPF หรือกับหนังสือเล่มนี้บ้าง ลองแชร์กันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณครับ